วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของศิลปินสาวสวยมัจฉาที่มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเขย่าวงการกับเพลงที่มีชื่อว่า Complicated Not so very complicated. It ain't so complicated. Not so very complicated. เราเป็นนางแบบเราเคยมีโพสต์กับแบบผู้ชายแบบนายแบบไหม มีค่ะมี เราโพสต์ยังไง พี่ตั้มอยากลองเหรอคะ สมมติพี่เป็นนายแบบ ยี่แม่จะไม่สมมุติทำไมก็มีผู้ชายอยู่ ลองดูพี่ลองกับพี่ตั้มเท่ๆ โอเคชื่อเท่กัน ตั้มเท่ๆก่อนเดหน้าเรา natural ด้วยเราอย่าเป็นปลาเราอย่าเป็นปลา และพบกับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากแดนกิมจิ Rocking Doll I'm not afraid of not really. และนี่คือวง Locking Door สวัสดีค่ะดูชื่อรัวค่ะอินดี้ไทยรู้จักค่ะ สวัสดีครับแจ็คสันหวังครับ และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงฟีเจอริงสุดพิเศษจากมัจฉาและพิธีกรของเรากันได้เลยกับเพลงดังที่กำลังมาแรงสลักจิต จากวันนั้นกันนานแสนนานที่เราได้แยกทางเรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงามเมื่อเราต่างเดินทางไปพบคนที่แสนดีแต่แม้จะนานยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝังในใจร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ไม่เคยจางจากใจสักทีเจ็บทางเขาทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธออ้อมกอดเขาจนนานเท่าไรยังคงนึกถึงเธอไม่ได้คิดกับเขากี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้แม้จะลึกเท่าไรยังแอบนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขาแม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำแอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ใจเรานะใจใหญ่จึงไม่เคยฟังใจเรานะใจอย่าทำใครให้เจ็บช้ำคนที่ควรจะลืมแต่ทำไมหัวใจยังจำกลับไปคิดถึงเธอซ้ำๆยังแอบนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขาแม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำสบตาเขาบางทียังเผลอคิดว่าเธอมองฉันได้ยินเสียงเพลงรักของเธอในใจซ้ำๆรู้ดีเราคงไม่มีวันพบเธอแต่ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ วันนี้ซาวเช็คขอต้อนรับน้องมัจฉา สวัสดีค่ะโตขึ้น เห็นครั้งนี้แล้วสลักจิตเลยจริงๆเข้ากับเพลงเลยมาเข้ากับเพลงเลย ทำ
ไมเลือกเพลงสลักจิตคะลูก ฟังครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมาก แล้วก็ชอบพี่ดา Endorphin ตั้งแต่เด็กๆค่ะ ใช่ก็เลยอยากร้องเพลงที่เพลงพี่ดา แต่มัชฉามาครั้งนี้สลักจิตจริงๆ ยังไง สวยมาก สวยมาก ดูแบบ ใช่ ดูสวยขึ้นเยอะเลย ขอบคุณค่ะ ชีวิตส่วนตัวคุณต้องไปดูตอนนี้คือจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าในรูป IG ใส่แต่ชุดว่ายน้ำลูกมีเสื้อผ้าธรรมดาบ้างไหม จริงเหรอคะ หนูไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยขนาดนั้นนะคะ หนูแค่ชอบใส่แบบ crop top crop top แบบเนี้ยค่ะ crop top เอวลอยcrop crop แล้วท็อป เป็นท็อป top ท็อปก็คือเสื้อไงข้างบนด้านบนท็อปท็อป เป็นชอบใส่สไตล์ ใช่ นี้ พี่ตั้มเขาไม่รู้เขารู้จักแต่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่คุณดูรูปน้องอยู่แต่ทะเลมัชฉาไปทะเลบ่อยมากเลยเหรอลูก ใช่ค่ะ ไปทะเลเกือบทุกเดือน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ อ๋อ คือหมายถึงว่าบ้านอยู่ภูเก็ตใช่ไหมคะ คือที่จริงอะค่ะ บ้านอยู่กรุงเทพเกิดโตที่กรุงเทพแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วคุณพ่อคุณแม่ย้ายไปอยู่ภูเก็ตเพราะว่าชอบทะเลมากๆแล้วเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไปเที่ยวทะเลตลอด แต่ต้องบอกว่าเวลาเขาถ่ายรูปอะสังเกตว่าเขาจะมีท่าโพสที่เยอะมาก ใช่ ไปเอามาจากไหนนักหนาพวกท่าโพสต่าง คิดเองค่ะ ๆ อยาก ถ้าอย่างเก้าอี้กับเก้าอี้อย่างเงี้ยเรา เราจะมีวิธีโพสต์ยังไง ก็มันก็จะมีหลายวิธีค่ะ ถ้าเราต้องขายยาวๆค่ะ ครับ เราก็จะต้องแบบมีความแบบแอนแล้วก็แบบเอาขาออก ทีเดียว ไป ดิ ให้มันดูแบบ ทำยังไง สง่า เดี๋ยวนะ งามค่ะ แค่กูยืดไปยังยืดไม่ถึงเขาเลย ไม่แต่ว่าก็อย่างนั้นก็สวยนะเพราะขาเขาก็ยาวด้วย ใช่ แต่เราถ้าเกิดว่าเป็นเราเป็นนางแบบเราเคยมีโพสกับแบบผู้ชายแบบนายแบบไหม มีค่ะมี เราโพสยังไง พี่ตั้มอยากลองเหรอคะ สมมติพี่เป็นนายแบบ ใช่ไหมจะไปสมมุติทำไมก็มีผู้ชายอยู่ ลองดูพี่ลองกับพี่ตั้มเหมือนแบบดึง ดึงกระชากคอเสื้อกันแล้วแบบให้มันดูมีแบบมี movement โอ้ เดหน้าเรา natural ด้วยเราอย่าเป็นปลาเราอย่าเป็นปลาเอาอย่างนี้โพสต์กับคนอาจจะไม่รู้แต่เขาจะโพสต์เก่งมากถ้าเรามีสิ่งของอุปกรณ์ให้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ขึ้นมาอุปกรณ์เรานี่ก็คือเราหามาจากทางปาปัวนิวกินีตุรกีก็เป็นของที่แบบอินเตอร์เฮ้ยอะไรวะเนี่ยวันนี้ลูกแต่งตัวก็คือไม่รู้จะหนาวหรือไม่รู้จะร้อนเอาร่มไปก่อน โอเคค่ะฝนตกทุก ฝ วัน ตกทุกวัน เดี๋ยนะคะ ใช่สมมติเป็นร่ม ต้อง พี่ตั้ม ติดไว้ ลองดูให้น้องทำ จริงร่มเขาน่าจะง่ายค่ะ เพราะมันก็จะแบบมีความแบบ อุ๊ยว่ะทำไมดูดีเลยวะ โอเคนางแบบเปลี่ยนอุปกรณ์ค่ะพัดค่ะลูก โอเคได้ค่ะ challenge สวยดีเลิศดีเป็นไรเล็งอะไร ฮะ เล็งอะไร อินเนี่ยเวลาดู อ๋อ อะ อินต่อไปขอเป็นน้องจีจี้ มัจฉากับจระเข้ เราเอาจระเข้เป็นเหมือนแบบสัตว์เลี้ยงแล้วกัน โอ ค่ะ เค หรือเวลาแบบเขาถือหมากันอะไรเงี้ย ถือแบบชิวาว่า เออ เราเป็นชิวาว่าก็ได้ค่ะ เฮ้ยดูน่ารักจังอะ เดี๋ยวดูผู้หญิงคนนี้ เวลาเขาโพสกับสัตว์อะไรเงี้ยเขาเก่งมากๆอ่ะเดี๋ยวเราทำให้เขาดูสิอ่ะเห็นไหมเนี่ยเขาระดับอาจารย์ ระดับอาจารย์อยู่แล้ว ถึงว่าไม่ค่อยมีเดินแบบในช่วงนี้ สุดท้ายกล้วยหอม โอ้โหเดี๋ยวลองทำก่อนถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวถามอาจารย์หญิงเรื่องกล้วยหอมเลย อันนี้เอาไปแบบคิ้วๆ คิ้วๆ แล้วกันค่ะ แบบ คิ้วๆแบบเป็นยิ้ม อุ้ยทำไมเขาคิดดีอ่ะ ยิ้ม สมาย ไม่ออกไปทางแบบน่ารักใส Smile ๆถ้าเป็นพี่นี้ยังไงเนี่ยนอกจากมีความสามารถในการถ่ายแบบแล้วบอกคนดูด้วยว่า เป็นคนแบบลึกซึ้ง ลึกซึ้งในการโพสท่า เก่งนะเขาแบบเขาคิดว่าแบบต้องเป็นแบบคิ้วๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ได้ทุกแบบ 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 เป็นเราเจอกล้วยหอมเราคิดเป็นอย่างอื่นแล้วอ่ะ อย่าให้เขาเก็บอุปกรณ์ โคตรเก่ ก่อง นเห็นเขาดูมั่นใจแบบนี้เขามีสิ่งที่กลัวเหมือนกัน เหรอ ซาวเช็คอัปเดตวันนี้มีเพลงดังมาแรงซิงเกิลที่ 2 ของ 6 หนุ่ม Proxy มาฝากกันครับกับเพลงคนไม่คุย Silent Mode ซิงเกิลที่ 2 ที่ส่งไม้ต่อความคลั่งรักจาก Crazy Love รักบ้าบอเพลงนี้เป็นตัวแทนหนุ่มพูดน้อยแต่คลั่งรักถึงแม้จะเป็นคนไม่คุย แต่ฉันก็พร้อมที่จะขยับสถานะเลื่อนขั้นเป็นแฟนให้เธอ ในส่วนของดนตรียังคงเป็นแนวซินป๊อปบวกท่าเต้นน่ารักตามสไตล์โปรซี่ที่ทุกคนสามารถร้องและเต้นตามกันได้ด้วยครับ ทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้พูดไปใหญ่กับคนอย่างฉันมันพูดไปเยอะผู้คิดอะไรข้างคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ใครที่ยังฟังไม่เต็มอิ่มไปติดตามฟังเพลงนี้กันได้ที่ช่อง YouTube Proxy นะครับ และตอนนี้ความสนุกรออยู่แล้วไปชมกันต่อเลยครับ เห็นเขาดูมั่นใจแบบนี้เขามีสิ่งที่กลัวเหมือนกัน กลัวความสูง เดี๋ยวนะกลัวความสูงเหรอ ใช่ค่ะกลัวความสูง เราส่องกระจกเรากลัวตัวเองไหม ไม่ได้กลัวคนสูง กลัวความสูง แล้วเวลายืนอย่างนี้เรากลัวไหม ไม่ได้ค่ะไม่งั้นหนูก็ตายไปแล้ว เพราะสูงมากอ่ะ แบบหมายถึงว่าเล่นเครื่องเล่นไม่ได้ ที่จริงค่ะแบบโรลเลอร์โคสเตอร์อะไรเงี้ยเล่นได้ แต่ว่าแค่จะกลัวความสูงถ้าแบบเราเหมือนยืนอยู่ตรงนั้นหรืออะไรแบบเนี้ยเหมือนถ้าเราต้องแบบยืนแล้วมันสูงมากๆเราก็เหมือนล่าสุดไปถ่าย MV มามิวสิกวิดีโอเพลง Complicated ของชาค่ะ แล้วเหมือนแบบเราจะต้องมีซีนหนึ่งที่กล้องเขาอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะเราก็ต้องยืนบนแท่นประมาณแบบอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นกระจกแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าแบบแล้วมันไม่กว้างมันแค่ประมาณเนี้ยแล้วเราต้องยืนใส่ส้นสูงเราก็ต้องแบบต้องเต้นแล้วต้องโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบกลัวมาก สูงได้แต่แบบพื้นไม่อยากให้มองเห็น ใช่ ใช่ คือถ้ามองลงไปข้างล่างแบบเหมือนที่จริงแบบสกายดิวิ่งอะไรเงี้ยถ้าไม่กลัวหักก็อยากทำนะเพราะมันดูสนุกแต่ทำไม่ได้เลยเพราะแบบที่ว่าตายอ่ะถ้าเกิดขึ้นไปแล้วต้องกระโดดลงมา ค่ะเพราะกลัวมากค่ะ บันจี้จัมป์มาไม่ได้แน่ๆ ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเล่นแบบโรลเลอร์โคสเตอร์อย่างเงี้ยยังโอเค อย่างที่น้องบอกก็คือใน MV อ่ะก็คือมีการต้องถ่ายทำก็คือเป็นแผ่นกระจกแบบเนี้ยแล้วก็ยืนแล้วก็มีกล้องถ่ายขึ้นมา เพลงเนี้ยพี่นี้เราอยากรู้ว่าไอ้คำว่า complicated เนี่ยมัน ค่ะ พูดถึงเรื่องอะไรทำไมเราต้องไปยืนแบบ มันเป็นเพลงเต้นเหรอคะ ใช่ค่ะก็ให้จริง complicated นะคะเนื้อหาของเพลง มันพูดถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ครับ เวลาหัดร้องเพลงนี้ค่ะรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้หญิงต้องการอ่ะคือความรักความแคร์ความใส่ใจจากผู้ชายอะไรเลย ค่ะ มันไม่ได้ซับซ้อนมากแต่บางทีผู้ชายทำให้มันซับซ้อนเพราะผู้ชายคิดไม่ได้แล้วก็เลยแบบ ไม่จริงนะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น บางทีมันก็ซับซ้อนจริงๆนะ ไม่ซับซ้อ ไม่ น ซับซ้อนค่ะ ก็คือแค่ผู้ชายเข้าใจเขาถูกไหม ใช่ แต่ในความกว่าจะเข้าใจเขาเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่ต้องเข้าใจเขานะ ถ้าเราพูดว่าใช่ ก็โอเคแล้วไง โง่ถ้าเราพูดแบบเธอไปกินนี้ไหมก็ได้แปลว่า ไม่ได้ ถูก ถูกต้องค่ะ ถูก ทีนี้ก็ถามว่าจะกินอะไร แล้วแต่ งั้นไอ้นี่ไหมล่ะไอ้ซุกี้นี้ไหมล่ะ ก็แล้วแต่ นี่ไงสิ่งที่ยากอะ มันคือเหมือนแบบเราต้องอ่านแบบ emotion เขารู้สึกว่ามันไม่ยาก ต้องอ่านเขาด้วย ต้องอ่าน หนังสือยังอ่านไม่ออกเลยต้องมาอ่านอ๋อเป็นในมุมผู้หญิง เป็นในมุมผู้ห ใน ญิง มุมผู้หญิง ว่าแบบ ค่ะในมุมผู้หญิง เราก็รู้สึกว่าเราง่ายเนาะ ใช่ ผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าที่จริงแล้วเธอน่าจะเข้าใจนะ หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ต้องการความที่แบบว่า เวลาถามปุ๊บแล้วเราตอบอะไรมันจะตอบขัดกัน แต่เรารู้สึกว่าทำไมผู้ชายที่คบเราไม่เข้าใจเราตั้งแต่ทีแรกเพราะคุณเป็นคนมาจีบฉันนะ คุณก็ต้องรู้จักฉันสิ ผมว่ามันอยู่ที่คู่ด้วย อย่างถ้าเกิดว่าดู MV เพลงนี้นะ พร้อมเข้าใจเลยถ้าเป็นผู้หญิงเป็นวัชชาอะไรก็ได้ MV มีกี่ชุดลูกใน MV ใน MV น่าจะมีประมาณ 6 ชุดค่ะ ชุดนี้สวย ระดับโลกมากอะแสงภาพ ใช่ production team ดีมาก สวยจริง ใช่แล้วท่าเต้น เต็มที่เลย ท่าเต้นยากไหมในเพลงนี้ ๆ ถ้าเต้นไม่ยากค่ะ วันนี้ค่ะจะพร้อมมาสอนมา โอเค เพราะมันง่ายค่ะ เขาบอกว่ามีท่าอะไรนะท่านวด ท่านวดเหรอคะ ท่านวดคืออะไรอะ อุ้ยมันก็ต้องมีคนโดนนวดอะสิ ขอโทษนะ ชีวิตเนี้ยยังซื้อนวดไม่พออีกเหรอ มันไม่ใช่ท่านวดค่ะมันคือท่าทุบ ทุบ ใช่ มันคือเหมือนก็คือมันจะเริ่มนี้ค่ะ it ain't so ก็คือเหมือนเราทำ x แล้วก็มาตรงสะโพกแล้วก็เราก็จะเชคแล้วก็ทุบอย่างนี้ค่ะ ได้ไหมคะทีละนิดค่ะ โอเคทีละนิดนะ โอเค it ain't so ตึง complicated not so very ตึง complicated เราทุบไปเรื่อยๆค่ะ it ain't so complicated ไปต่อแล้วก็ตึงไหนลองดูดิตั้มลองดูดิดีตั้มฟังพี่นะ พี่ว่ามันเป็นเรื่องของอินเนอร์ด้วย หน้าตั้มต้องมีความเซ็กซี่ด้วย ได้
ากนะ ใช่มันก มั ล้าน ม ต้อง เนื้ เป็ อน ได้ ผู้หญิ ทุ ง กส่วน เป็นคนที่แข็งแรงนะแต่ท่าเนี้ย เป็นไรเหนื่อยเหรอ เหนื่อยอะสิไม่ต้องเป็นคนที่แข็งแรง แต่มัน นะ เหนื่อยมากค่ะท่าเต้นคือเหนื่อยมาก ท่าเหมือนง่าย แต่เต้นให้ดีให้แข็งแรงอ่ะ ยาก ใช่ ยาก เวลาหาเต้นอะอย่างนี้ใช่ไหมเวลาหาขึ้นค่ะโอ๊ยขาไม่ไหวแล้วจริง แล้ว ค่ะ เต้น มันแบบ เสียงน้อง มัน ชอ แบบ บ โอ๊ย ในใจคือขาแบบ โอ๊ยขาไม่ไหวแล้ว เต้นมันต้องสูงด้วยเหมือนที่เด็กเต้นตลอดอะ แล้วลูกบอกครูอย่างนี้ไหมตอนที่ครูสอน บ เต้น อกค่ะบอกสักรอบแต่ครูก็เป็นเหมือนกัน โอ๊ยขาไม่ไหว ครูก็เป็นเหมือนกันครูก็เหมือนกัน แต่เต้นมันแข็งแรงนะเต้นมันแข็งแรง ค่ะ ใครอยากเต้นก็ไปดู MV ได้ ค่ะ ไปดูแล้วก็เต้นตามเอาจริงๆดนตรีเขาสนุกไง มันมีความแบบให้ทุบจริงๆด้วยอ่ะ ใช่ มันแบบ ค่ะ ตามจังหวะตามบีทมันนี่มาจากในติ๊กต็อกป่ะครับ เล่นค่ะ อย่างนี้ก็ต้องมีแบบคนไปเต้นตามในพวก ใช่ ติ๊กต็อก ค่ะใน TikTok ไปเต้นตามได้เลยค่ะ ตอนนี้ มี มีแบบมี hashtag challenge challenge อยู่ อะไรไหม มีค่ะ ชื่อว่า hashtag matcha complicated แล้วก็ hashtag complicated challenge ก็ไปเล่นกันได้ ใช่ แล้วก็ ค่ะ อยากให้แบบว่าซ้อมเต้นกันเอาไว้ เพราะว่าเร็วๆนี้เขาจะมีคอนเสิร์ต ใช่ค่ะ จะมีขึ้นโชว์ ครับ ดีใจ เล่าให้ฟัง มากค่ะตื่นเต้นมาก ครับ เดี๋ยวมีOctopop ค่ะ วันที่ 15 ตุลา ค่ะ แล้วก็มี T-pop Fest วันที่ 29 ตุลาค่ะ แล้วก็ December ธันวามีBig Mountain ค่ะ เวทีว่าใหญ่ๆทั้ง ใหญ่ นั้น ๆหมดเลย นะ ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์พื้นที่นะเวลาเราไปอ่ะ ถ้าจะรอ ต้อง ค่ะ เต้นสิ ต้องการ จะมา เชียร์ เพื่อนจะมาอยู่ใกล้ๆไม่ได้ เธอออกไปห่างกับฉัน1 ช่วงตัว เราไม่เหมาะแล้ว เราไปดูคอนเสิร์ตพวกแม่ขวัญจิตดีกว่าพวกเราอะ ต้องไป ค่ะ โชว์เขาดีแน่นอน ครับ เพราะฉะนั้นให้มัชฉาฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ ลูกว่าถ้าอยากดูอยากฟังอยากดาวน์โหลดต้องไปที่ไหนคะ ค่ะ ก็สำหรับซิงเกิลใหม่นะคะ Complicated ก็สามารถสตรีมฟังได้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ของ Official White Music แล้วก็ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มเป็นอัลบั้ม 2 อยู่นะคะ ชื่อว่า Angelology ก็จะมีเพลงใหม่ออกมาเรื่อยๆ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ ก็เป็นผลงานเพลงล้วนๆเลยตอนนี้ แนะนำนะพี่ดู MV นะ คุณโปรดักชั่นทุกอย่าง สุด เรียกว่าระดับโลกกล้าพูดอย่างนี้เลย ใช่ แล้วก็มาฉากคือเต็มที่มากสวยมากไม่มีสะดุดเลย ถูกต้องค่ะ ซึ่งวันนี้จะได้เห็นเต้นในรายการด้วยไหมจะได้เห็น แน่นอนค่ะ จัดเต็มเหมือนใน ไพลา MV เลยนะ จัดเต็มค่ะ จัดเต็มมาก เต้นไม่หยุดค่ะ รอดูเลยวันนี้ ค่ะ ขอบคุณมาฉากมากๆนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะปิดเบรกด้วยเพลงสนุกๆเพลงนี้ค่ะ หลายๆ คนอาจจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเข้าใจยากนะคะ แต่ช่วยเข้าใจเถอะค่ะ Complicated จากมัชฉาค่ะ ไปดูเขาไปดูเขา I'm going crazy กับอะไรที่เธอทำก็ไม่อยากจะ crazy แต่ดูที่เธอทำบางวันเธอก็ดีๆแต่ไม่เป็นประจำ But let's make it pop started on the top แล้วก็ drop แล้วฉันก็ make it sharp แค่คิดจะ pull it now Well I'm a 10 and you're a 2 Sorry if I'm rude thinking things you never could It ain't so complicated Not so very complicated It ain't so complicated Not so very complicatedเรื่องคำรักไม่ต้องยากแค่จริงใจให้มากๆทำเป็นยุ่งทำเป็นยากบอกเลยนะว่าเธอพลาด How you gonna fake it เธอก็ hesitating แค่ไม่ยากที่จะอ้างฉันว่าดูไม่จริง Baby I don't wanna hear what you say I cut you up if you stand in my way I know I'm there I know I'm okay I don't care what you say I'm going crazy กับอะไรที่เธอทำก็ไม่อยากจะ crazy แต่ดูที่เธอทำบางวันเธอก็ดีๆแต่ไม่เป็นประจำ But let's make it pop started on the top แล้วก็ drop แล้วฉันก็ make it sharp แค่คิดจะ pull it now Well I'm a 10 and you're a 2 Sorry if I'm rude thinking things you never could It ain't so complicated Not so very complicated It ain't so complicated Not so very complicated Baby, I don't wanna hear what you say. I cut you off if you stand in my way. I know I'm fine, yeah, I know I'm okay. I don't care what you say. Complicated, not so very complicated. It ain't so complicated, not so very complicated.
Now you're in for the kill, I can never say it. Make it break, make it fast, never keep me waiting. How you gonna play it? Diamonds on my bracelet. Make it spin, make it work, nothing ever breaks me. Complicated, not so very complicated. It ain't so complicated, not so very complicated. Kimi Kito Kiseshide ฮะ ฮะ อะไรนะ Kimi Kito Kiseshide อะไรนะ กลับมาอยู่กันต่อกับสาวเช็ค โอ้ย ต้องพูดเกาหลีหน่อย อ่าร ายการเราบียอนนะพี่ต้องบอกอย่างนี้นะ ทำไม ศิลปินไทยเนี่ยไม่มีใครอยากมานะ ต้องเป็นศิลปินเกาหลี นี่คือศิลปินเกาหลี มายืนรายการเรานี่เป็นแบบ ตื่นเต้น ครั้งแรกที่มีศิลปินต่างชาติมารายการ ถูกต้อง เป็นเกิร์ลกรุ๊ปสวยทุกคน มาจากแดนกิมจิ และนี่คือวง Locking Door Sit down อ๋อซิดดาวได้ซิดดาว Sit down ซิดดาว please Sit down please พี่เขาพูดอังกฤษได้แล้วภาษาพม่า ใช่ อังกฤษสิ Can you introduce yourself Yes 사디카 누츠레나카 누아요시포카 코코나카 อุ้ยพูดไทยได้นี่ เรนะอายุ 16 เรนะอายุ โอเค 사디카 누츠 아리카 누아요시페카 인디티다이루자카 사디카 누츠 주리카 누아요시카오카 누라코코나카 사디카 누츠로아카 인디타이루자카 สวัสดีค่ะหนูชื่อซานิค่ะ อายุ 37 แล้วค่ะ อาจุมาค่ะออนนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แจ็คสันหวังครับ หวังอะไร สันหวังไปเลย แจ็คสันหวัง แล้วก็จะรู้จัก พี่เอาล่ามออกมาคุยไหมล่ะ มาเลย วันนี้เรามีล่ามมาด้วยจะได้ช่วยเราในเรื่องการคุยกับ Rocking Doll ให้แบบว่า โอ้โห แบบลึกมากขึ้น ถูกต้องค่ะ น้องไหมขาเชิญเลยค่ะ ให้น้องไหมถาม Rocking Doll หน่อยว่า แต่ละคนเขาเป็นเมนด้านไหนบ้างค่ะ 이제 여러분들이 담당 포지션이 뭔지 궁금하시거든요. 조금만 더 소개해 주세요. 저는 로킹돌에서 마돈니와 저는 서브 보컬을 맡고 있습니다. 반갑습니다. ก็คนนี้นะคะเป็นพี่ใหญ่สุด แล้วก็เป็นซับโวคอลของวงด้วย 안녕하세요. 로킹돌에서 메인 댄서를 맡고 있는 주리입니다. คนนี้ชื่อจูรินะคะเป็นแมนแดนเซอร์ของวงนี้ โอเค 저는 로킹돌에서 메인 보컬을 맡고 있는 아리입니다. แล้วก็คนนี้ชื่ออาริค่ะเป็นเมนโวคอลของวงค่ะ 저는 로킹돌에서 서브 댄서를 맡고 있는 막내 레나입니다. ส่วนคนนี้ชื่อเรนะนะคะเป็นน้องเล็กของวงก็เป็นซับโวคอลค่ะ เอาเป็นมาร์กเน่ ใช่ อันนี้พูดตรงว่าตื่นเต้นมากที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เกิร์ลกรุ๊ปจริง ๆ ของเกาหลีจริง ๆ อยากรู้ว่าที่เขารวมวงกันมานาน MC분께서 이제 한국 아이돌 분들을 처음 인터뷰 하시거든요. 그래서 궁금한 게 있는데 여러분들이 혹시 어떻게 모이게 됐는지 저희는 모두 다 오디션을 통해서 다 같이 오디션을 공정하게 보고 들어왔습니다. ก็4คนนี้นะคะ ทุกคนเลยเข้ามาจากการออดิชั่นค่ะ ก็คือผ่านการออดิชั่นมาแล้วก็เลยได้มารวมตัวกันแบบนี้ วันนี้เราจะทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นผ่านเกมนะคะ น้องไหมบอกให้ 오늘은 게임을 통해서 여러분들이 조금만 더 알려주실 수 있을 기회가 드릴 겁니다. 예스. ใครในที่นี้ชอบสร้างบรรยากาศในวง คือให้สนุกสนาน จริงไหมฮะ 털털한 성격
경력도 있으시고 근데 이제 분위기 메이커도 되시다고 들었는데요. 네. 이게 맞아요? 제가 가끔 연습을 하다가 저희가 연습을 좀 오래 하면 다들 조금 지쳐 있는데 저 그냥 그 분위기를 깨려고 약간 장난치고 약간 막내 놀리고 따라하고 약간 장난을 조금 치는 편이에요. 장난이 조금 많은 편이에요. ก็คือเขาอาจจะเป็นคนมีความขี้เล่นมาก อย่างเช่นปกติสมมติเวลาเราซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ดูเหนื่อยดูแบบล้าๆเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรให้มันสดใสสดชื่น ยกตัวอย่างเช่นบางทีก็แกล้งคนบ้างหรือว่าไปแกล้งน้องเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนขี้เล่นค่ะ ทำให้บรรยากาศแบบว่าคลึกคลื้นขึ้นจากหลาย ๆ คนที่เหนื่อยอยู่ ใครในที่นี้เพื่อนๆยกให้เป็นพิงเกิร์ล 그럼 여기서 제일 핑크걸은 누구예요? กำลังจะทายเลยอ่ะ อาริ 아리인 것 같아요. คือไงชอบสีชมพูทุกอย่างเลย 혹시 모든 게 핑크인 건 좋아하세요? 네, 차. ใช่ครับ ชอบค่ะ ข้อต่อไป ใครในที่นี้ชอบโดนแซวทุกครั้งที่ซ้อมเต้น 그럼 안무 연습할 때마다 제일 놀림을 당하는 멤버는 누구인가요? 왜요? 제가 약간 제가 추는 그런 춤선 방식이 언니들이 엄청 많이 놀린단 말이에요. 그래서 잘못 약간 모니터링 할 때 걸리면 언니들이 그거 한 일주일 동안 놀려요. 정말 그걸 과장해서. เขาบอกว่าปกติอะเวลาเขาเต้นอะลายเต้นเขามันจะค่อนข้างแบบไม่เหมือนคนอื่น แล้วพอมันแบบถูกกล้องจับปุ๊บอะแล้วพี่ๆมาเห็นอะพี่ๆจะเอาอันนั้นอะมาแซวมาเต้นตามเขามาแกล้งเขาไปเป็นอาทิตย์เลยค่ะ สักนิดนึง Can you show me please Can you show me 지금 약간 평소에는 그냥 อ่ะปกติจะเป็นแบบนี้ เป็นท่าแบบนี้นะคะ 근데 레나는 แต่ว่าเลนาจะเต้นแบบนี้ คือใหญ่กว่าปกติ 너무 과하게 한다. 약간 여기를 약간 차이가. 이렇게 해야 되는데 แล้วก็เป็นคนเวลาเต้นใช้เอวเยอะมาก ใช้เอวเยอะมาก ใช่ ทำยังไงคะ 어떻게 좀 저희 폼폼 안무 중에 이렇게 อย่าง 하는 เพลง 게 ปอมๆจะมีท่าเต้นแบบนี้ 한 번만 보여주세요. 이거는 지금 อันนี้แบบแก้แล้วไม่ใช่ของจริง แต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยชอบนะ 근데 คนไทยชอบ 태국에서 이런 느낌 춤 라인은 너무 좋아해요. เดี๋ยวจะให้พี่ตั้มโชว์เต้นแบบคนไทยที่คนไทยชอบหมอล 그럼 이게 남성 MC분께서 이제 태국 전통 춤을 보여드릴 거고요. หมอลำแดน 멀랑 หมอลำแดน 따라하세요. ။เต้นได้เขาเต้นเก่งกันอยู่แล้ว 근데 여러분들이 원래 춤을 잘 추시니까 하실 수 있어요. 오케이 ข้อต่อไป จ้ะ ใครในนี้ชอบกินช็อกโกแลตมาก 여기 중에서 초콜릿을 가장 좋아하는 사람은 누구인가요? ๆจุริ 주리 씨? 주리가 진짜 초콜릿을 너무 좋아하는데 저 진짜 초콜릿을 그냥 진짜 좋아해요. คือคุณจูริเนี่ยเขาเป็นคนชอบช็อกโกแลตมากชอบแบบชอบมากจริง แต่กินแล้วไม่อ้วนเลย ๆ 근데 많이 드셨는데 살을 안 찌시네요? 그게 저도 제일 궁금해요. ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไม่อ้วน แฟนคลับก็คือชื่อด้อมว่า 팬덤 이름은 뭔지 얘기해 주시겠어요? 팬덤 이름은 바로 노바입니다. ชื่อแฟนคลับของเขาชื่อโนวาค่ะ ทำไมถึงชื่อนี้คะ 왜 노바라고 하시는 건지 저희 노바는 이제 저희가 이제 어디서나 함께 하고 서로에게 힘이 되어주고 서로를 이제 빛나게 해주는 존재라는 뜻인데요. 이게 또 의미가 있는 게 저희가 이제 팬분들이 직접 이제 만들어 주신 이름이에요. เขาบอกว่าชื่อโนวาเนี่ยค่ะก็คือมีความหมายว่าเหมือนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะก็จะอยู่ข้างกันเสมอไป แล้วก็จะคอยส่องแสงส่องประกายให้กันและกันกับแฟนคลับ แล้วก็มันมีความหมายพิเศษมากกว่านั้นก็คือว่าชื่อโนวาเนี่ยแฟนๆเป็นคนโหวตเองเป็นคนเลือกเองเลยค่ะ ให้
แฟนๆโหวตด้วย มาครั้งเนี้ยก็มาโปรโมทคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยชื่อว่าอะไรคะ 그리고 이번에 곧 하시게 될 공연은 이름이 뭐예요? 콘서트 이름? 네, 저희가 이번에 하게 될 콘서트 이름은 We Are Rocking Doll이라고 해서 이제 10월 8일에 하게 되었습니다. เขาบอกว่าคอนเสิร์ตรอบเนี้ยค่ะ จะชื่อว่า We Are Rocking Doll Concert นะคะ จะเกิดขึ้นวันที่ 8 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ไหนคะ 어디서요? 유니온 몰. อ๋อยูเนียนมอลล์ และคือรอบเดียวเลยครับเป็นรอบเดียว 한 번만 하실 거예요? 콘서트는? 네, 한 รอบเดียวเลยค่ะ จะสนุกยังไงบ้างในคอนเสิร์ตนี้เนี่ย 그럼 어떤 재밌는 것들을 보여주실지 혹시 살짝 얘기해 주실 수 있을까요? 약간 일단 서바이브라는 곡은 콘서트에서 처음 선보이는 건데 저희가 안무가 굉장히 힘들기로 유명하거든요. 저희 곡 중에. 그래서 그것도 기대해 주셨으면 좋겠고 또 저희가 VCR 영상을 엄청 열심히 멋있게 찍었으니까 기대 많이 해주셨으면 เขาบอกว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็คือจะมีการโชว์เพลง Survive ซึ่งเป็นเพลงใหม่จะโชว์เป็นครั้งแรกที่ไทยเลย แล้วก็เขาเนี่ยรู้สึกว่าในบรรดาเพลงทั้งหมดที่เต้นมาเพลงนี้ท่าเต้นยากที่สุดแล้ว ก็เลยอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้มีการไปถ่าย VCR มาแล้วด้วยนะคะที่โปรโมทคอนเสิร์ตเขาตั้งใจกันมากๆแล้วมันก็ออกมาดูดีมากๆก็อยากให้ทุกคนตั้งตาชมกัน โอ้ยแล้วแฟนๆไทยต้องรอคอยเลยนะ ว่าคอนเสิร์ตนี้จะสนุกสนานแน่ๆจากพวกเขาทั้ง 4 คน เพลงมาฝากเราด้วยใช่ไหมคะ 그리고 오늘 그냥 오시는 거 아니고 노래도 갖고 오셨다고. 네. ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่ชื่อว่าอะไรคะ 혹시 노래 제목이 뭔가요? 로킹돌입니다. 저희의 첫 데뷔곡인 로킹돌. ก็เพลงอ่ะชื่อว่า Rocking Doll เลยค่ะ เป็นเพลงที่เขาเดบิวต์ออกมาเลยตั้งแต่แรก อ๋อชื่อวงเลย ใช่ ชื่อวงเลย นอกจากวันนี้จะได้ทำความรู้จักพวกเขาแล้วยังได้รู้จักเพลงนี้มากขึ้นด้วย ใช่ เพราะมันเป็นเพลงของพวกเขาจริงๆ ถูกต้อง เป็นเพลงแรกเลย ถูกต้องเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูโชว์เขาแบบเต็มๆแน่นอน ครับ แล้วก็จะได้ไปเจอในคอนเสิร์ตด้วยวันที่ 8 ตุลาเนาะที่ ครับ ยูเนียนฮอลล์นะคะ แต่ว่าก่อนเขาจะลากันไปให้แต่ละคนฝากกันหน่อยดีกว่า ว่าแบบจะไปติดตามผลงานเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 그리고 마지막으로 여러분들을 좋아하시는 분께 소식은 어디서 보실 수 있을지 그거 조금만 알려주세요. 네, 저희의 소식은 저희 공식 트위터 그리고 저희의 공식 인스타그램 그리고 저희의 유튜브를 통해서 아실 수 있으니까 모두 구독과 좋아요 부탁드립니다. ก็ของพวกเขานะคะจะมีเป็นTwitter แล้วก็ YouTube นะคะแล้วก็ Instagram Official Account ก็สามารถไปติดตามได้ทางช่องทางนี้ แล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กด Follow ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้ง 4 คนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ปิดรายการค่ะต้องบอกว่าโอ้โหรายการเราได้รับเกียรติจริงๆค่ะจากเกิร์ลกรุ๊ปเนาะแล้วเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีด้วยค่ะไม่ธรรมดาแน่นอนวันที่ 8 ตุลาคมนี้ไปเจอพวกเธอได้แต่วันนี้ค่ะ เธอจะเล่นเพลงที่เป็นเพลงเปิดตัววง แล้วก็เป็นเพลงเปิดตัวพวกเธอด้วยนะคะ 4 คนเลยกว่าจะเดบิวต์มันไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะเพลงนี้ค่ะ Rocking Doll จาก Rocking Doll We're gonna make you stun. Raw, drop the gun. Stay down, stay down. Drop the gun. Stay down, stay down. Water, fire. 원래부터 잘못 가렸나? Lover, hater. 꼭 위험해도 찍어 먹어봐. I'm dominant, rebellious. 난 가문의 one in a million. 넘어져줘. 내가 더 발끈할 수 있게. 네 차려준 밥상 난 관심 없어. 내 팔 내가 못 흔들면 재미없어. We're gonna rock your world. 모두 흔들어봐. I'm not afraid of none. 되는 게 없어 난. 세계를 upside down. 전부 뒤집어봐. 지켜봐 make you stun. We are the rocking doll. Wider, higher. 멀리 더 높이 난 바라봐. Harder and harder. 난 나를 끝까지 끝까지 몰아가. I desire to be a diamond. God, you inspire me. Come on, pull the trigger. 별할 것도 느낄 수 있게. 네 차려준 밥상 난 관심 없어. 내 팔 내가 못 흔들면 재미없어. We're gonna rock your world. 모두 흔들어봐. I'm not afraid of none. 되는 게 없어 난. 세계를 upside down. 전부 뒤집어봐.
시작은 zero 그만큼 또 기도 better get out 부담되니 넘치는 better 떡잎부터 달라 I'm from the get up I get you going 덤디덤 우리 날고기는 엄니넘니넘 터져 like bomb 덤디덤 나비처럼 나를 bounce like a shadow 네 차려준 밥상 난 관심 없어 내 팔 내가 못 흔들면 재미없어 We're gonna rock We're gonna rock your world 모두는 들어봐 I'm not afraid of 너를 게 없어 난 세계를 upside down 전부 뒤집어봐 지켜봐 make you start We are the rocky dog na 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 na